สวัสดีครับนี่คือรายการออกัสสตอรี่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญซีซั่น2 EP ที่78ถ้ำตอนที่1อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวความผิดพลาดจะถือว่าเป็นความผิดถ้าคุณไม่คิดจะแก้ไขมันขอเปิดเรื่องราวนี้ด้วยความวุ่นวายคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแทบจะในวิธีเดียวกันหรือว่าพร้อมๆกันเลยคือตอนนั้นผมกำลังวุ่นวายเพราะว่าเจ้าแอนดัดลาป่วยเลยต้องมาทำงานแทนมันก็ว้าวุ่นสิครับน้องอายอยู่ทำงานตั้งแต่เมื่อคืนข้าวปลายังไม่ได้กินเลยพานจะเป็นลมผมต้องให้ไปพักก่อนพิมพ์ต้องเข้ามาช่วยทำงานเพราะว่างานเนี่ยมันจะเริ่มเปิดตอน10 โมงมีผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีมาเปิดงานด้วยทุกอย่างเสร็จแค่ 60% เองตอนนี้7 โมงเช้าเข้าไปแล้วคือต้องเตรียมซ้อมคิวบนเวทีพร้อมกับจัดร้านค้าที่มาลงพื้นที่ที่ผมเตรียมเอาไว้โอ้มันจะบ้าตายคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบร้อยตอนในวินาทีสุดท้ายจริงๆก่อนที่ประตูใหญ่จะเปิดให้นักข่าวกลูกันเข้ามาและท่านผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีต่างๆก้าวเข้ามาในงานในวินาทีนั้นเลยผมเพียงแต่นั่งลงเท่านั้นก้นผมเพียงแค่แตะเก้าอี้เท่านั้นอาจารย์ก็โทรมาพอผมรับสายอาจารย์ก็พูดเพียงสั้นๆเหมือนเดิมครับว่ามาด่วนมีเรื่องและเรื่องนี้ถึงชีวิตบอกเลยว่าผมตกใจมากแต่สังขารผมมันอ่อนแรงเหลือเกินถ้าผมเป็นแบตเตอรี่ก็คงเหลือประมาณสัก 8% แล้วพี่นัทก็เดินตรงเข้ามาหาผมในห้องคอนโทรลเลยแล้วบอกว่าอาจารย์บอกให้เราไปพร้อมกันเลยแต่ผมงงมากเลยครับคือว่าความพร้อมของพี่นัทมาพร้อมมากๆเพราะว่าในมือขวามีข้าวกล่องของทีมงานอยู่1 ถุงซึ่งใน1 ถุงมันจะมีข้าวกล่องอยู่5 กล่องพี่ก็ถือมา2 ถุงเลยนั่นคือ10 กล่องยังไม่พอเน็บเอาน้ำเปล่าอีก1 แพ็คกับเครื่องดื่มเกลือแร่อีก1 แพ็คติดมือมาด้วยผมได้แต่คิดว่าพี่เขากะจะเอาอิ่มหรือเอาอ้วกกันแน่พอผมตรวจงานเสร็จเรียบร้อยก่อนจะออกจากงานไปแล้วก็ตามพี่นัทไปเจอกันที่ลานจอดรถส่งของด้านหลังฮอลล์นั่นแหละครับพอผมขึ้นรถเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวผมจำได้ว่ามันเหมือนภาพตัดมันวาร์ปหายไปเลยผมมาตื่นอีกทีตอนถึงบ้านอาจารย์แล้วนั่นมันก็เที่ยงกว่าแล้วนะคือเกือบจะบ่ายโมงแล้วล่ะแล้วพี่นัทก็ลงไปช่วยพี่ติจากตอนสักยันต์นั่นเองมาช่วยกันขนของที่อาจารย์เตรียมเอาไว้และก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักแต่วัยใกล้เคียงกับอาจารย์มากมาช่วยขนของขึ้นนี่มันอะไรกันเนี่ยจะย้ายบ้านกันเหรอแล้วพี่ใหญ่กับพี่รองไม่ไปด้วยเหรออาจารย์บอกผมตอนที่ขึ้นมานั่งบนรถบอกว่าพี่รองเขาไปช่วยงานพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่ไปงานไหนกันล่ะครับอาจารย์ก็บอกว่าพี่ใหญ่ไปช่วยพี่รองไม่ถามละตามสบายใครจะช่วยใครยังไงผมไม่รู้แล้วล่ะผมกำลังจะหลับแต่พออาจารย์เห็นผมจะหลับจริงๆก็สะกิดแล้วบอกว่ามาฟังเรื่องนี้ดีกว่าจากนั้นอาจารย์ก็เล่าถึงสาเหตุที่เราต้องเดินทางกันอย่างด่วนถึงด่วนมากเนี่ยในครั้งนี้คือเมื่อวันหรือว่า2 วันก่อนนี่แหละน้องจ๋าหลานของลุงมนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนั่นเป็นวันที่โรงเรียนของหมู่บ้านจัดงานเปิดอาคารใหม่ไม่ได้มีการเรียนการสอนนะครับเด็กทุกคนมาที่โรงเรียนเพื่อจัดงานน้องจ๋าวัย8 ขวบก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายก็ได้แต่วิ่งเล่นกันอยู่ที่โรงเรียนคือต้องขอบอกก่อนนะว่าเราจะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีกันซึ่งหมู่บ้านเนี่ยอยู่ติดเป็นพื้นที่ราบสูงติดภูเขามีขนาดไม่ใหญ่อะไรเลยจากโครงสร้างพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นแบบภูเขาหินปูนทำให้มีถ้ำเล็กๆน้อยๆอยู่มากมายด้านหลังของโรงเรียนก็มีถ้ำที่เป็นตำนานอยู่ถ้ำหนึ่งซึ่งถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆจะไม่มีวันล่วงรู้เรื่องนี้ได้เลยว่าถ้ำเนี่ยมีอยู่จริงแล้วมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงสมัยต้นกรุงธนบุรีในช่วงเวลาที่ทัพพม่าแตกได้มีนายกองกับทหารไพร่50 นายหนีทัพมาตั้งค่ายอยู่ที่นี่แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าความจริงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับนายกองแล้วทหารไพร่เหล่านั้นที่หนีทัพมาทั้งหมดเพราะว่าอีก3 วันต่อมาหลังจากที่นายทหารหนีทัพตั้งค่ายอยู่ก็มีชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันคือออกไปเก็บของป่า
แล้วก็พบว่าทหารที่หนีทัพของพม่ามานั้นตายกันหมดทุกคนซึ่งพรานป่าที่เป็นผู้นำทางบอกว่าทหารพม่านั้นตายเพราะโดนงูกัดซึ่งก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าทหารที่หนีทัพมา50กว่านายนั้นโดนงูกัดได้อย่างไรเพราะว่าต้องใช้งูจำนวนมากแค่ไหนถึงจะทำได้ขนาดนี้แล้วงูมันมาจากไหนเยอะแยะขนาดนั้นซึ่งชาวบ้านก็คิดไปต่างๆนานานะครับและก็สรุปคือคงจะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในถ้ำนั้นจัดการเมื่อการเวลาผ่านไปทำให้ผู้คนหลงลืมเรื่องราวที่ยังหาคำตอบไม่ได้ผ่านมาหลายชั่วอายุคนเข้ามาในยุคที่มีพวกโจรป่าหรือพวกที่เรียกว่าเสือต่างๆนะครับที่คอยออกปล้นกองคาราวานของประชาชนหรือว่าของชาวบ้านตาดำๆไม่ว่าจะปล้นฆ่าข่มขืนมันชุกชุมไปหมดแล้วก็มีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งในขณะที่ออกปล้นแต่ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตัวหัวหน้าได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยต้องหนีถอยก่อนเพราะว่าการออกปล้นในครั้งเนี้ยมันเสียลูกน้องไปเยอะมากแล้วมันก็เลยหนีมาซ่อนเพื่อรักษาตัวแต่ยังไม่ทันที่แผลจะหายก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในกลุ่มโจรกลุ่มนั้นเพราะว่าในเช้าวันนั้นมีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้พบกับลูกน้องของโจรกลุ่มนั้นที่สภาพมันก็ว่าโดนทำร้ายคือบาดเจ็บสาหัสทิ้งตัวแบบนอนลงกับพื้นหายใจรวยรินอยู่กลางป่าในเส้นทางที่พระธุดงค์รูปนั้นต้องเดินผ่านซึ่งในตอนนั้นเราจะเรียกว่าหลวงพี่คงจะได้หลวงพี่เข้าช่วยเหลือแล้วก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ปักกรดอยู่ตรงนั้นเลยเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของลูกน้องโจรคนนั้นเวลาผ่านไป3 วันอาการของเขาเริ่มดีขึ้นและก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นให้หลวงพี่ฟังว่าในคืนนั้นหัวหน้าโจรที่ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสอาการเริ่มทรุดลงไปเรื่อยๆดูแล้วไม่น่าจะรอดคืนนี้ไปได้แทนที่รองหัวหน้าทั้งสองจะคิดหาทางช่วยกลับคิดว่าใครจะเป็นใหญ่ขึ้นเป็นหัวหน้าคนใหม่แทนคนที่กำลังจะตายทั้งสองฝ่ายต่างยกพวกต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ทั้ง2 ฝ่ายต่างบาดเจ็บและก็ล้มตายกันไปจำนวนมากพอๆกันแล้วลูกน้องโจรคนที่รอดมาได้ก็บอกว่าในตอนนั้นตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บหนักอยู่เหมือนกันแต่สิ่งที่เขาได้เห็นนั้นมันทำให้เขาลืมความเจ็บหนีตายออกมาได้อย่างทุลักทุเลก็คือในขณะที่รองหัวหน้าทั้งสองกำลังต่อสู้กันอยู่ก็มีเสียงหัวเราะของชายจำนวนมากที่พวกเขามองไม่เห็นตัวมันดังลั่นก้องออกมาจากความมืดที่บริเวณหน้าถ้ำแล้วก็มีร่างของชายกลุ่มหนึ่งค่อยๆก้าวออกมาสภาพของซากศพนั้นมันมีบาดแผลเวอะหวะเลือดอาบไปทางล่างและที่หนักไปกว่านั้นตอนที่กลุ่มชายกลุ่มนั้นเดินออกมาทุกศพต่างหัวเราะแต่พอก้าวออกมา 4-5 ก้าวทุกคนมีอาการเหมือนกับว่ากำลังจะสำลอกอะไรออกมาจากปากเขาสำลอกอะไรบางอย่างออกมาจริงๆและนั่นก็คืองูมันเป็นงูเห่าตัวที่ยาวเป็นวาเลยซึ่งมันสำลอกออกมาจากปากของศพทุกตนกลุ่มโจรทั้ง2 ฝ่ายที่กำลังต่อสู้กันอย่างเมามันนั้นต่างก็หยุดต่อสู้กันในวินาทีนั้นเลยและก็ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดโดยมีซากศพเหล่านั้นถือดาบแล้วก็วิ่งไล่ซึ่งส่วนมากจะไม่รอดแต่ตัวเขาเองที่รอดก็เพราะว่าในตอนที่วิ่งหนีตัวเขาดันไปเตะหรือว่าไปสะดุดกับอะไรบางอย่างทำให้เขาล้มลงพร้อมกับศพอีกศพหนึ่งที่หล่นลงมาทับร่างของเขาเอาไว้มันรู้สึกตัวอีกทีก็ช่วงเช้าแล้วตัวเขาก็เลยพยายามลุกขึ้นและค่อยๆเดินหรือว่ากระเสือกกระสนมาจากจุดตรงนั้นซึ่งเขาบอกว่าเขาเหนื่อยจากการเสียเลือดเพราะว่าบาดแผลมันเยอะแยะไปหมดและตอนนั้นแผลอาจจะติดเชื้อแล้วก็ได้ยิ่งทำให้เขาอ่อนแรงลงไปมากไม่รู้ว่าเขาเดินมาไกลเท่าไหร่แล้วก็มาฟื้นขึ้นตอนเจอกับหลวงพี่นั่นแหละจากนั้นเช้าวันต่อมาลูกน้องของโจรนั้นก็เสียชีวิตเพราะโดนงูกัดนอนตายในกรดของหลวงพี่ซึ่งท่านมาพบศพหลังจากที่กลับมาจากการไปรับบิณฑบาตในตอนเช้าแล้วเรื่องราวนั้นก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยให้ใครๆรู้มันนานกว่า50 ปีนะที่ผ่านไปจนมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคือว่าหลังจากที่หลวงพี่มาพบกับศพของลูกน้องโจรคนนั้นที่ตายอยู่ในกรดก็จัดการทำศพให้ตามพิธีกรรมทางศาสนาให้อย่างเรียบร้อยหลวงพี่ก็ทุดงต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านและ
จำพรรษาอยู่ที่นั่นเลยพื้นที่บริเวณรอบๆชาวบ้านก็เริ่มมาหักล้างถังโพงเข้ามาอาศัยและแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นกับเด็กหญิงคนหนึ่งที่อายุเพียง11 ขวบเท่านั้นเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยคือในวันนั้นเธอออกไปเก็บของป่ากับพ่อแม่และก็พี่ชาย2 คนในขณะที่ทุกคนกำลังทำหน้าที่พอรู้สึกตัวอีกทีเธอหายไปไหนไม่รู้แล้วทุกคนในหมู่บ้านต่างช่วยกันออกตามหาเธอแต่ว่าก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลยว่ามีใครหรือสิ่งใดที่ทำร้ายเด็กผู้หญิงคนนั้นคือเธอเหมือนกับว่าอยู่ดีๆแล้วเธอหายตัวไปเลยและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้หลวงพี่ซึ่งในตอนนั้นน่าจะเป็นหลวงปู่แล้วนะเดินทางกลับมายังถ้ำนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เล่าเรื่องของถ้ำเนี่ยให้ชาวบ้านได้ฟังการมาในครั้งนั้นตัวหลวงปู่ท่านบอกเองเลยว่าท่านไม่ได้มีฌานวิเศษอะไรแต่ที่รู้เรื่องนี้ก็เพราะว่าวิญญาณของลูกน้องโจรคนนั้นกลับมาเข้าฝันบอกเหตุเพื่อนิมนต์ให้ท่านให้รีบมาช่วยซึ่งหลวงปู่ได้เคยบอกไปแล้วว่าตัวท่านไม่มีวิชาอาคมอะไรคงช่วยอะไรไม่ได้แต่วิญญาณของลูกน้องโจรคนนั้นได้บอกท่านว่าหลวงปู่ไม่ต้องใช้คาถาอาคมอะไรเลยขอเพียงท่านใช้บุญบารมีจากการบำเพ็ญเพียรฌานและผลบุญผลกุศลของท่านความเมตตาของท่านเท่านั้นที่จะช่วยเหลือได้หลวงปู่ก็เลยเดินทางมาที่นี่แล้วก็นั่งสมาธิเข้าฌานแล้วก็ได้คำตอบว่าเด็กหญิงคนนั้นไม่ได้อยู่ในภพภูมิเดียวกับเราแล้วเธอถูกนำไปยังภพภูมิที่หลวงปู่ไม่สามารถพาเธอกลับมาได้ซึ่งจุดตรงนี้แหละที่ผมถามตรงนั้นเลยว่าทำไมไปแล้วถึงกลับไม่ได้และที่ผมสงสัยอีกอย่างนึงก็คือมนุษย์เรามีกายหยาบข้ามภพข้ามภูมิไปได้อย่างไรซึ่งอาจารย์ตอบผมในเรื่องนี้แบบทันทีเลยว่าภพภูมิหมายถึงโลกหรือสถานที่อันเป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ผู้ยังมีกิเลสถ้ายังไม่เข้าสู่นิพพานนั่นก็หมายความว่ามนุษย์ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งปวงเมื่อยังไม่หมดกิเลสก็ยังคงต้องวนเวียนหรือเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆและสังเวยผลแห่งกรรมตามแต่กุศลและอกุศลที่ตนได้สั่งสมไว้ที่หลวงปู่ไม่สามารถพากลับมาได้มันติดอยู่2 กรณีคือเธอไม่อยากกลับหรือว่าเธอมีกรรมต่อคนที่พาเธอมาเธอต้องชดใช้กรรมให้หมดหรือให้มันจบสิ้นเธอถึงจะหลุดผลกรรมและสามารถกลับมาได้ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่สามารถจะรู้ได้แต่ที่รู้คือเราหาเธอไม่เจอเพราะไม่มีใครเห็นเด็กผู้หญิงวัย11 ขวบคนนั้นอีกเลยจนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกคือ20 กว่าปีตอนนั้นทางการเริ่มมาสร้างโรงเรียนในบริเวณนี้และได้พบกับคำตอบอะไรบางอย่างซึ่งมันมีคนงานคนหนึ่งเป็นคนงานก่อสร้างไปพบกับบางสิ่งบางอย่างในถ้ำนั่นก็คือโครงกระดูกมนุษย์ตำรวจบอกว่าเป็นโครงกระดูกของเด็กหญิงอายุไม่น่าเกิน15 ปีไม่มีร่องรอยการทำร้ายทางร่างกายผลการชันสูตรคือเด็กผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจสภาพศพเหลือเพียงซากกระดูกเท่านั้นแต่การตรวจสอบอายุกระดูกปรากฏว่าอายุมันน่าจะเป็นร้อยปีแล้วแต่สภาพเสื้อผ้าและการแต่งกายมันไม่น่าจะเกิน20 ปีนะและเรื่องนี้ยังคงหาคำตอบหรือว่าข้อสรุปไม่ได้และผมก็เห็นชายชราทั้ง2 คนต่างปลอบใจกันจนผมอดสงสัยไม่ได้ว่าอาจารย์มารู้จักกับลุงมนได้ยังไงถึงขนาดที่เรียกว่าสนิทกันนับเป็นพี่น้องกันได้เลยอันนี้ลุงมนขอเล่าเลยว่าตอนนั้นลุงมนออกไปหาของป่าและก็ไปพบกับคณะสำรวจของอาจารย์ซึ่งในตอนนั้นอาจารย์ยังเป็นทหารกรมแผนที่อยู่ออกมาลางวัดสำรวจพื้นที่เพื่อทำแผนที่ใหม่ให้ละเอียดขึ้นแต่ว่าตัวอาจารย์ดันป่วยเป็นไข้มาลาเรียนี่ขนาดกินยากันไว้ก่อนนะป่วยหนักมากถึงขนาดที่ว่ามันเริ่มหลอนๆแล้วเห็นอะไรเป็นตกใจไปหมดตัวร้อนจัดถ้าปล่อยทิ้งไว้ช็อกแน่ๆลุงมนกับพวกเพื่อนๆช่วยกันแบกอาจารย์จะพาไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเขามีรถกระบะซึ่งจะต้องรีบนำตัวอาจารย์ไปส่งที่สุขศาลาอย่างด่วนพวกลุงมนกับเพื่อนๆก็เลยตัดสินใจทำเปสนามเพื่อจะแบกตัวอาจารย์พาออกไปพอทำเสร็จก็ยกอาจารย์ขึ้นเปลเดินออกมาอย่างเร็วพอเดินไปได้สัก2 ก้าวฝนครับฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักอาจารย์เสริมว่าตอนนั้นคิดว่าจะไม่ได้เป็นไข้ตายแล้วจะจมน้ำตายก่อนเพราะว่าฝนมันตกลงมาน้ำเต็มเปเข้าหน้าเข้าตาหายใจไม่ได้จะสำลักน้ำตายอยู่แล้วจะว่าโชคช่วยหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรมาทวงคำก็ไม่รู้คือตรงนั้นมันเป็นทางลาดและในป่าพื้นที่เป็นดินผสมกับก้อนหินขนาดใหญ่ยิ่งฝนตกลงมามันจะกลายเป็นดินเหนียวพวกอาจารย์เป็นทหารใส่รองเท้าคอมแบทยังเดินยากเลยและพวกลุงมนเป็นชาวบ้านใส่รองเท้าหูหนีบผ้าใบก็หรูแล้วมันเดินยังไงกันล่ะ
ดินเหนียวแฉะยังมีก้อนหินอีกคือแบกไปได้สัก3-4 ก้าวน้ำฝนเต็มเปลก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเป็นอีก2 เท่า 3 เท่าเลยทางเดินก็กลายเป็นโคลนดินเหนียวผสมหินแล้วลุงมนก็ก้าวไปเหยียบหินแล้วก็เกิดอาการเท้าพลิกขึ้นทำให้คนที่ถือมุมเปลอีก3 คนเซตามไปเลยล้มลงบ่อโคลนดินเหนียวผสมหินเละเทะกันไปทั่วหน้าแต่อาจารย์ผมไม่เห็นด้วยครับไม่ยอมล่วงลงจากเปแล้วก็ลงบ่อโคลนที่เป็นโคลนดินเหนียวตามพวกเขาไปเพราะอาจารย์มุ่งมั่นมีเส้นทางของตัวเองคืออาจารย์ล่วงลงไปข้างๆทางซึ่งเป็นไหลทางที่อุดมไปด้วยหินล้วนและก็เป็นทางลาดชันกว่าตรงทางเดินมากแล้วอาจารย์ก็กลิ้งลงตามความชันของเนินเขาอย่างนุ่มนวลเป็นระยะทางกว่า100 เมตรที่อุดมไปด้วยกรวดหินสุดท้ายไปจบที่โคลนดินเหนียวแต่อาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับลุงมนรีบแทรกขึ้นมาเลยแค่เย็บหัว4 เข็มคิ้วเย็บ2 เข็มข้างหลังมี2 แผลหัวไหล่เคลื่อนรอยถลอกไปทั้งตัวแผ่นหลังช้ำเป็นจ้ำๆเท่าฝ่ามือแล้วก็เป็นรอยช้ำเต็มไปหมดมาลาเรียกินยาแล้วพักอาทิตย์ก็หายแล้วแต่แผลอื่นที่มาพร้อมกับไข้สิต้องใช้ระยะเวลารักษาและพักฟื้นไม่นานเท่าไหร่ครับก็แค่เกือบ2 เดือนลุงมนบอกว่าอันนี้อย่าไปนับสินับแค่เป็นไข้เราเดินทางกันมาประมาณ4 ชั่วโมงกว่าเราก็มาถึงหมู่บ้านของลุงมนแล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าที่นี่ดูเปลี่ยนไปมากนะจำอะไรแทบไม่ได้เลยถนนหนทางตัดเข้ามาการเดินทางสะดวกดีนะผมเห็นลุงมนมองหน้าอาจารย์แปลกๆก่อนที่จะบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช่อ้าวเรื่องถ้ำที่เล่าให้ฟังมันอยู่อีกอำเภอนึงต้องเดินทางไปอีกเกือบ100 โลนะข้ามเขาไปอีกมันคนละที่กันนะผมกับอาจารย์ก็ทำหน้างงๆกันนะแล้วคิดเหมือนกันเลยนะครับว่าแล้วจะเล่าทำเพื่อเล่าซะเป็นตุเป็นตะลุงมนก็บอกว่าเขาแค่กลัวว่าหลานสาวจะเป็นอย่างนั้นพอเรามาถึงบ้านลุงมนเป็นบ้านทรงไทยแบบโบราณมากใต้ถุนยกสูงพอเราขนของลงทั้งหมดเรียบร้อยอาจารย์ก็เรียกผมกับพี่เตี๋ยไปดูที่ถ้ำหลังโรงเรียนกันจังหวะนั้นผมต้องหยุดชะงักยืนอยู่ตรงนั้นแบบพักหนึ่งเลยเพราะว่าผมมีอาการแบบมึนหัวเฉียบพลันแล้วภาพเหตุการณ์มันก็วิ่งพลั่งพลูเข้ามาว่าสมองผมจะประมวลผลเสร็จก็ใช้เวลาไปหลายนาทีแต่ในครั้งนี้อาจารย์ใจร้ายปล่อยให้ผมยืนสตันอยู่อย่างนั้นแหละจนผมได้สติเองผมเห็นอาจารย์พี่นัทพี่ติยืนกินน้ำขวดอยู่หน้าร้านชำบอกเลยว่าผมเพลียมากเลยถ้าผมอยู่ในภวังค์แบบครบลูปแบบนี้มันจะเพลียจนแทบเดินไม่ได้แล้วพอผมพาสังขารตัวเองตามอาจารย์มาถึงอาจารย์เดินมาถามผมเลยครับด้วยความเป็นห่วงเลยว่าเห็นเรื่องราวอะไรบ้างเป็นยังไงนี่ใจคอจะไม่ให้เครื่องดื่มสีดำรสซ่าก่อนจะคุยกันเลยล่ะแต่ผมก็ต้องเล่าเรื่องราวที่ผมได้เห็นจากภาพเพราะมันเป็นเรื่องราวที่โหดมากมันเป็นภาพชุดของการประหารชีวิตแบบโบราณด้วยการตัดหัวของชายคนหนึ่งซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นคนที่อยู่ในระดับชนชั้นเจ้านายหรือระดับสูงแน่ๆเพราะภาพแรกที่เห็นเขาแต่งกายมันไม่ใช่แบบเป็นชาวบ้านธรรมดานั่งเหยียดขายาวออกไปและโดนมัดเท้าทั้งสองข้างให้ติดกันแล้วมัดมือยึดกับท่อนไม้ที่ปักอยู่ตรงกลางลานดินเลยที่ลำตัวโดนมัดติดกับท่อนไม้ที่ปักดินอันเอาไว้นั่นแหละครับให้ติดกับตัวของผู้ชายคนนั้นอย่างแน่นมือทั้งสองข้างถูกมัดติดกันให้เป็นภาพของเป็นการมัดตาสั่งของศพคนตายเลยแล้วก็มีเพชฌฆาต2 คนนั่งคุกเข่าโดยมีดาบวางอยู่ข้างขวาเหมือนกับทำพิธีไหว้ครูหรือเปล่านั้นผมไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะว่าภาพต่อมาเป็นการลำดาบของทั้ง2 คนนั้นวนอยู่รอบตัวของคนที่จะถูกประหารไปเรื่อยๆแต่ภาพต่อมาอันนี้ชัดเลยเป็นภาพที่เพชฌฆาตคนที่อยู่ด้านหลังของผู้ชายที่จะถูกประหารคนนั้นเงื้อดาบสุดปลายแขนก่อนที่ภาพต่อมามันจะเข้ามาแบบรัวๆกันเลยเป็นแบบช็อตต่อช็อตในทุกวินาทีที่เพชฌฆาตฟันลงมาที่คอของชายคนนั้นในภาพเห็นเลือดที่สาดออกมาทุกหยดมันพุ่งกระเด็นไปทุกที่ทุกทางแต่มันรับไม่ได้คือมันเป็นภาพที่สยองและมันก็ติดตาผมมากคือภาพของการฟันดาบลงไปที่คอของเพชฌฆาตคนแรกแบบว่าฟันทีเดียวไม่ขาดคือเพชฌฆาตคนแรกตอนที่ฟันลงมาไปยืนอยู่ทางด้านขวาแล้วฟันดาบลงมาแต่ฟันไม่ขาดทำให้หัวของชายถูกประหารขาดแต่ไม่หลุดออกไปมันพับไปทางด้านซ้ายแล้วห้อยอยู่และล่างที่มีกิริยาการชักกระตุกพร้อมกับเลือดที่มันพุ่งกระโจนออกมาเพชฌฆาตคนที่2ฟันตั้มลงไปที่จุดเดิมหัวของชายคนที่ถูกประหารล่วงลงพื้นผ้าปิดตาหลุดออกผมเห็นแล้วว่าชายคนนั้นตายโดยที่ตายังเปิดโพลงอยู่และก็เต็มไปด้วยความแค้นใน
ความเชื่อของคนโบราณได้บอกไว้ว่าการประหารที่ไม่สามารถปลิดชีวิตได้โดยดาบเดียวจะเป็นลางร้ายวิญญาณของผู้ตายจะไม่เป็นสุขเต็มไปด้วยความอาฆาตเคียดแค้นและกลายเป็นเปรตอสุรกายที่ต้องทนทุกข์ทรมานชั่วกับชั่วกันพอผมเล่าในสิ่งที่ผมเห็นจบลุงมนก็เข้ามาร่วมวงเล่าถึงรายละเอียดของเหตุการณ์วันนั้นวันที่น้องจ๋าหายตัวไปวันนั้นคือวันที่เด็กๆไม่มีเรียนแต่ต้องไปโรงเรียนเพราะว่ามีงานอย่างที่เล่าไปในตอนต้นแล้วนะครับและในตอนนั้นเด็กๆต่างก็วิ่งเล่นกันอยู่ที่สนามเด็กเล่นหน้าโรงเรียนพอดีคุณครูมาบอกว่าต้องใช้พื้นที่สนามตรงนี้เพื่อกางเต็นท์เพิ่มเพราะสถานที่ไม่พอเด็กๆก็เลยต้องไปเล่นที่สนามหลังโรงเรียนกันและนั่นแหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเด็กๆต่างก็วิ่งเล่นกันซึ่งผมได้รับข้อมูลโดยตรงจากเพื่อนสนิทของน้องจ๋าที่มาเล่าให้ฟังว่าเด็กๆต่างก็จับกลุ่มกันเล่นตามภาษาเด็กๆนะครับเพื่อนสนิทของเธอเห็นชายคนหนึ่งสภาพผมเผ้าลุงหลังผิวกายแบบดำสนิทเลยซึ่งเป็นคนแปลกหน้าเดินผ่านตรงที่เด็กกำลังวิ่งเล่นกันแล้วก็เดินหายเข้าไปในก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงตีนเนินเขาที่อยู่หลังโรงเรียนนั่นแหละครับซึ่งด้านบนมีถ้ำอยู่แต่ครูแล้วเหล่าอาจารย์เอาไม้มากั้นไว้ทำเป็นรั้วเพื่อนสนิทของน้องจ๋าเห็นแล้วรู้สึกว่ากลัวแบบว่าขนลุกเลยทีเดียวพอดีกับว่าน้องจ๋าจะไปเข้าห้องน้ำพอดีเลยก็เลยชวนกันเดินกลับมาที่ตัวอาคารเรียนตอนเดินมาก็คุยกันอยู่ดีๆนะครับอยู่ๆเสียงน้องจ๋าก็เงียบไปพอเพื่อนหันกลับไปดูไม่เห็นน้องจ๋าแล้วมีเพียงเธอเดินมาลำพังพออาจารย์ได้รับรู้เรื่องราวก็บอกให้พวกเรากลับไปที่พักเตรียมพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางไหว้ครูแล้วก็อัญเชิญเทพให้ทรงอำนวยพรและเมื่อพิธีเสร็จสิ้นลงอาจารย์ก็เข้าบ้านสวดมนต์ทำสมาธิเพื่อค้นหาว่าน้องจ๋าอยู่ไหนหลังจากทำสมาธิได้10 นาทีผมพี่นัทพี่ตีก็ออกมานอกห้องพระเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนอาจารย์แต่พอผมทั้ง3 คนก้าวออกมาจากห้องเสียงหมาหอนก็กระหึ่มขึ้นมามันเริ่มมาจากเสียงที่มาจากไกลๆแล้วก็ทยอยเข้ามาไกลเขาอย่างกับระบบในโรงหนังที่เป็นแบบว่า Dolby Atmos กันเลยคือผม3 คนยืนอยู่หน้าประตูผมยืนอยู่หน้าสุดพี่นัทอยู่ทางด้านซ้ายพี่ตีอยู่ทางด้านขวาเรา3 คนได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามีคนกำลังเดินขึ้นบันไดมาคือบ้านลุงมนอย่างที่บอกเป็นบ้านเรือนไทยสมัยเก่าที่บ้านยกสูงบันไดบ้านพาดอยู่หน้าบ้านเลยยกสูงเสียงคนเดินขึ้นมาเรายังไม่แน่ใจว่านั่นคนหรือว่าอะไรผ่านไป 4-5 วิเราจึงได้เห็นว่ามีหัวของคนหรือหัวใครบางคนก็ไม่รู้ค่อยๆโผล่ขึ้นมาให้เห็นปลายของเส้นผมที่กระเซิงยุ่งเหยิงไม่เป็นทรงเลยซึ่งที่พวกเราคิดเราคิดกันตอนแรกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแน่ๆเพราะว่าผมยาวมากแบบผู้หญิงเลยและพอเธอค่อยๆคลานขึ้นบันไดมาเรื่อยๆสภาพเธอคือมีเลือดอาบไปทั้งใบหน้าลำตัวทั่วร่างเต็มไปหมดมันเต็มไปด้วยบาดแผลที่โดนของมีคมทำให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่และเป็นแผลที่ลึกมันโดนมาทั่วร่างเลยเรา3 คนบอกเลยว่าช็อกกันแบบสุดๆคือมันร้องไม่ออกมันจุกที่คอแล้วหญิงคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับพูดอะไรบางอย่างและก็กระอักเลือดออกมาด้วยเราจับความได้ว่าเธอคนนั้นพูดว่านี่เขาเองลักยิ้มไงจำเขาไม่ได้เหรอพอพูดจบพลายตานีลักยิ้มก็ล่วงลงไปกองกับพื้นผมได้แต่ยืนตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือผมคิดนะว่าจะมีใครสักกี่คนที่ได้เห็นสภาพผีโดนเด็กช่างลุมวิสามันบาทามันหนักขนาดนี้แล้วก็กองอยู่ตรงหน้าส่วนพี่นัทรีบวิ่งกลับเข้าไปหาอาจารย์และก็เล่าให้ฟังในสิ่งที่เห็นสิ่งที่ผมเห็นต่อมาก็คือว่าร่างของพายตานีลักยิ้มสลายร่างไปผมจึงได้สติรีบกลับเข้าไปหาอาจารย์บ้างภาพแรกที่ผมเห็นตอนที่ผมเดินเข้าไปในห้องอาจารย์คืออาจารย์กับพี่นัทแล้วก็พี่เตี๋ยอยู่กันพร้อมแล้วก็พลายตานีลักยิ้มที่ดูสภาพไม่เหมือนกับนางพลายตานีสักเท่าไหร่เธอนอนนิ่งอยู่ตรงหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระในสภาพที่ยับเยินมากบาดแผลโดนดาบฟันมาเลือดอาบไปทั่วทั้งล่างก่อนที่จะพยายามยกหัวขึ้นมาฟ้องอาจารย์ว่าหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะพ่อแค่ปากดโตเท่านั้นมันก็ลุมตูบหนูเลยพ่อสีหน้าอาจารย์เครียดมากมองดูสภาพของร่างพายตานีลักยิ้มด้วยความรู้สึกสงสารเธอมากๆก่อนจะใช้มือขวาลูบที่หัวไป3 ครั้งพร้อมกับไล่พระเวทอะไรบางอย่างพออาจารย์เป่าลมลงกระหม่อมของ
ของเธอร่างเธอก็ค่อยๆกลายเป็นควันสีขาวแล้วก็ลอยเข้าไปที่สร้อยประคำที่ข้อมือของอาจารย์ที่อาจารย์ใส่อยู่เป็นประจำพอทุกอย่างเรียบร้อยอาจารย์ก็ลุกขึ้นแล้วพูดว่าไปกันเถอะแล้วก็เดินนำออกไปจากห้องพระลงจากบ้านไปเลยผมหยิบย่ามอาจารย์เดินตามออกไปแทบไม่ทันเลยตอนเดินไปที่ลานโล่งหลังโรงเรียนเสียงหมาหอนยังคงต้อนรับพวกเราไปตลอดทางอย่างต่อเนื่องและตอนนี้เราอยู่ใต้อาคารเรียนหลังเก่าและที่ด้านหน้าของเรามองไปจะเป็นแปลงผักของเด็กๆถ้ามองเลยไปเราจะเห็นความมืดสนิทนั่นเป็นป่าแล้วก็มีทางเดินเล็กๆเพียงทางเดียวในจังหวะนั้นผมเห็นภาพเพียงภาพเดียวเท่านั้นและก็เพียงเสี้ยววินาทีเดียวที่เห็นเพราะว่าภาพที่เห็นกับภาพที่อยู่ตรงหน้ามันเป็นภาพเดียวกันเลยคืออยู่ๆก็มีชายในชุดนักรบในมือถือดาบแต่ว่าเขาไม่ได้มาคนเดียวที่กะด้วยสายตาน่าจะเกิน50แน่ๆสภาพแต่ละคนเลือดอาบไปทั้งตัวที่เกิดจากบาดแผลตามร่างกายแบบนับไม่ถ้วนโดนฟันที่ท้องไส้ทะลักก็มีโดนฟันสะพายแรงดาบยังคาอยู่ที่อกเลือดกระฉูดก็มาเลือดสดๆไหลอาบทั่วร่างทุกคนแล้วชายกลุ่มนั้นก็เดินเรียงแถวหน้ากระดานออกมาให้เห็นเพราะตั้งแต่น้องจ๋าหายตัวไปเนี่ยโรงเรียนเปิดไฟรอบๆโรงเรียนเลยรวมทั้งตรงใต้อาคารด้วยให้สว่างทั้งคืนและในวิธีนั้นอาจารย์ก็ลงไปนั่งยองๆแบบชั้นเข่าใช้ฝ่ามือขวาแตะที่พื้นดินพร้อมกับลายพระเวทพอลายจบก็กำดินขึ้นมากำหนึ่งแล้วก็เปล่งพระเวทออกไปซึ่งในวิธีนั้นผีทหารกลุ่มหน้าเริ่มวิ่งเข้ามาเป็นแถวแรกแล้วแถวอื่นก็วิ่งเรียงตามเข้ามาในจังหวะนั้นอาจารย์ก็เคลื่อนดินที่อยู่ในมือขึ้นฟ้าเศษดินกระจายไปทั่วแต่ว่ามันทำให้ผีนักรบโบราณเหล่านั้นจุดชะงักแล้วก็นิ่งเงยขึ้นไปมองบนท้องฟ้าดูการกระจายของผงดินบนท้องฟ้าอาจารย์สะกิดผมแล้วก็พูดว่ารีบไปกันอาจารย์จ้ำอ้าวเดินหน้านำไปก่อนเลยส่วนผมก็ตามไปติดพี่นัทกับพี่ตีก็ตามมาในระยะประชิดกันเลยอาจารย์เดินนำหน้าเข้าไปในความมืดมันเป็นทางเล็กๆที่มุ่งหน้าขึ้นเนินเขาแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นคือพี่ตีก็เดินไล่ๆกับพี่นัทมาแต่ว่าพี่นัทเดินเร่งขึ้นมาให้ทันผมกับอาจารย์พี่ตีนะครับด้วยความมืดเพราะว่าทางมันมืดมากเห็นพี่นัทเดินหายไปก็เลยเร่งตามพี่ตีดันไปสะดุดกับก้อนหินก็เลยล้มลงและร้องเรียกอาจารย์ในวิธีนั้นผมก็หันกลับไปดูที่พี่ตีผมเห็นกลุ่มทหารผีโบราณวิ่งเข้ามาล้อมพี่ตีที่นั่งอยู่กับพื้นและหนึ่งในกลุ่มผีทหารโบราณที่ล้อมพี่ตีเอาไว้มันเป็นผีที่ตัวใหญ่ร่างกายกำยำเงื้อดาบขึ้นแบบสุดแขนแล้วก็ฟันลงมาพี่ตีแบบเร็วมากเห็นเลยว่าในวิธีที่ทหารผีโบราณตนฟันลงมามันมีควันสีขาวลอยขึ้นมาในวิธีนั้นเช่นเดียวกันและควันนั้นก็เป็นรูปตัวหนังสืออักขระพร้อมกับเส้นที่ลากเชื่อมโยงกันระหว่างอักขระอันนี้ผมจำได้ว่าเป็นยันเกาะเพชรที่อาจารย์สักให้พี่ตีเพียงคนเดียวเท่านั้นและเมื่อดาบฟาดลงไปมันไปโดนกับควันสีขาวๆบางๆที่มันเกิดประกายไฟขึ้นมาแวบหนึ่งก่อนที่ร่างของผีทหารโบราณเหล่านั้นจะกระเด็นออกไปซึ่งในจังหวะนั้นอาจารย์ก็หันกลับมาพร้อมๆกับเหวี่ยงแขนขวาที่มีมีดหมออยู่ในมือและเหมือนกับว่าอาจารย์เหวี่ยงมีดหมอฟันลมแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมันเกิดเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงขึ้นมาพร้อมๆกับลมที่มันพัดกันโชกอย่างแรงแล้วร่างของพวกทหารผีโบราณเหล่านั้นก็ขาดกลางลำตัวอย่างนี้ทุกตัวเลยแล้วร่างท่อนบนก็ค่อยๆล่วงลงพื้นคือมันแบบว่าจะล่วงลงมาพร้อมกันเลยก็ว่าได้พี่ตีรีบลุกขึ้นอย่างไววิ่งมารวมกลุ่มกับพวกเราจากนั้นเสียงหมาหอนก็กระหึ่มขึ้นมาพร้อมๆกับเสียงหัวเราะของหญิงคนหนึ่งที่ดังมาจากด้านหลังของพวกเราอาจารย์หันไปเป็นคนแรกเลยพออาจารย์เห็นถึงกับทำหน้าตกใจเลยเพราะว่าสภาพที่เห็นมันเป็นสภาพที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหญิงแต่ว่าเธอมีผมที่ยาวมากคือผมเธอยาวถึงพื้นเลยและเธอก็มีร่างที่สูงกว่าคนทั่วๆไปเธอมาในชุดผ้าห่อศพที่เต็มไปด้วยรอยเปื้อนของเลือดสดๆทั่วทั้งล่างทั่วทั้งผืนที่มันคลุมตัวเธออยู่เธอยืนก้มหน้าอยู่ห่างจากพวกเราแค่10 กว่าเมตรเท่านั้นอาจารย์พนมมือขึ้นพร้อมๆกับมีมีดหมออยู่ในมือแล้วอาจารย์ก็ยกมือขึ้นไหว้เหนือหัวเป็นการไล่คาถาจบจากนั้นก็เปลี่ยน
เป็นใช้มือขวาจับมีดหมอให้แน่นแล้วก็เขียนอักขระด้วยมีดหมอกลางอากาศเลยอาจารย์เขียนอักขระเพียง4 ตัวเท่านั้นจากนั้นก็ไล่พระเวทกำกับอีกครั้งจากนั้นอักขระที่เขียนบนอากาศเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็กลายเป็นควันสีขาวเป็นควันสีขาวอ่อนๆรูปตัวหนังสืออักขระ4 ตัวมันลอยอยู่เหนือหัวอาจารย์กับพวกผมแล้วพี่สาวคนนั้นที่ไม่รู้ที่มาและที่เราไม่รู้จักด้วยก็หายตัวไปเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเองเธอก็มาโผล่อยู่ตรงหน้าและโผล่ตรงหน้าใครไม่โผล่มาโผล่ตรงหน้าผมแบบจะๆเลยคือแบบว่าหมูกจะชนหมูกกันอยู่แล้วผมตกใจแบบสุดชีวิตเลยคือซุดลงไปกับพื้นเลยผมกองอยู่กับพื้นและสิ่งที่กั้นกลางระหว่างผมกับเธอก็คือยันเกราะเพชรที่เป็นลำแสงสีทองคือเป็นยันที่มาแบบเต็มมาแบบครบทุกตัวอักษรเลยทุกลวดลายด้วยที่มีขนาดใหญ่มากลำแสงสีทองทำให้เราเห็นได้ว่าใบหน้าของเธอผีสาวที่ไร้ที่มาตนนั้นสภาพเธอคือโดนถลกหนังออกคือโดนถลกผิวออกเธอโดนทั้งตัวเลยนะพอเห็นได้จากที่ใบหน้าที่ไร้ผิวหนังกล้ามเนื้อสีแดงสดๆลำแขนที่โผล่ออกมาทั้ง2 ข้างจะหลดปลายนิ้วมันมีแต่กล้ามเนื้อที่ชุ่มไปด้วยเลือดสดๆแล้วร่างของเธอก็โดนหลังไว้ด้วยลำแสงสีทองของยันเกราะเพชรมันก็เลยไม่สามารถเข้ามาทำร้ายอาจารย์กับพวกผมได้แล้วอาจารย์ก็บอกให้ผมรีบลุกขึ้นแล้วขอหมากคำหนึ่งผมก็ล้วงลงไปในหญ้ามันนะครับผมควานหาแล้วนะครับแต่มันไม่มีผมก็เลยบอกอาจารย์ไปว่าไม่มีครับอาจารย์หงุดหงิดเลยคงจะอยากกินหมากมากๆแน่ๆเลยนะสายสิญจน์ล่ะผมควานอีกครั้งคำตอบเดิมคือไม่มีครับเทียนขาวไม่มีครับจนอาจารย์หันมาถามผมว่าแล้วมันมีอะไรบ้างผมก็เลยบอกไปว่าน้ำมนต์ขวดจิ๋ว1 ขวดกล่องผงกำยานแล้วอาจารย์ก็พูดว่ามันมีแค่นี้เองเหรอผมก็เลยต้องบอกต่อไปว่ามันมีนมวัว UST ตาวัวแดง1 กล่องยูโรเค้ก3 ห่อส้มที่แกะแล้วคือมันกินไปแล้วครึ่งลูกสุดท้ายชุดกรวดน้ำที่มาแบบครบชุดเลยทั้งที่กรวดน้ำทั้งถ้วยรองกรวดน้ำด้วยไม่มีกล่องชุดหมากครับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ยังหันกลับมาว่าผมอีกว่าทำไมไม่เตรียมของผมก็เลยตอบกลับไปว่าก็อาจารย์ลุกพูดมาเลยแล้วทำไมไม่เตือนและทำไมอาจารย์ไม่บอกก่อนแล้วว่าจะไปเลยอาจารย์หันมาหาผมทันทีที่ไล่พระเวทจบก็คงจะลืมตัวนะอาจารย์คงจะต้องแบบอยากหมากถึงขั้นสุดๆแน่ๆเลยถึงได้หงุดหงิดแบบนี้คือตอนนั้นอาจารย์พนมมือโดยที่มีมีดหมออยู่ในมือพออาจารย์ไล่พระเวทจบก็เลยเอามือลงโดยที่มีดหมออยู่ในมือขวาและปลายของมีดชี้ลงดินพี่นัทบอกตอนหลังว่าเห็นชัดเลยว่าลำแสงสีขาวจากปลายมีดหมอพุ่งลงพื้นแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปที่ยันเกราะเพชรที่ผีหญิงนิรนามคนนั้นติดอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดกำลังไฟฟ้ามหาศาลช็อตที่ตัวเธอคือเธอชักดิ้นชักงอติดอยู่กับยันเกราะเพชรโดยที่อาจารย์ไม่ทันสังเกตเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคืออาจารย์เดินเข้ามาหาผมแล้วก็พูดว่ารู้ไหมเราต้องเตรียมความพร้อมตลอดเวลาเพราะว่าต้องออกมาเจอกับเหตุการณ์ที่เราไม่รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยจะทำยังไงผีอยู่ตรงหน้าอย่างนี้แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไงและแล้วมันก็เกิดเสียงดังเปรี้ยงขึ้นมาในวินาทีที่อาจารย์พูดคำว่าผีอยู่ตรงหน้ามันคืออย่างนี้ครับคืออาจารย์เดินมาพูดกับผมเหมือนคุณครูที่เดินเข้ามาดุพวกเด็กๆคือมือขวาถือมีดอยู่มีดหมออยู่ในมือแล้วก็เหมือนกับคุณครูใช้ไม่เหลียวยกขึ้นแล้วก็พูดไปสอนไปและผีหญิงนิรนามตนนั้นก็โดนไฟช็อตไปแต่ในจังหวะที่พูดว่าผีอยู่ตรงหน้าอาจารย์ก็มองผมแต่ว่าเอามือขวาที่ถือมีดหมอนั่นแหละชี้ไปยังผีหญิงนิรนามที่โดนไฟช็อตล่างติดอยู่กับยันเกราะเพชรผมเห็นเลยว่ามันมีลำแสงที่เป็นรูปไฟกลมๆอันเล็กๆออกมาจากปลายมีดหมอเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าก็ดังสนั่นขึ้นมันดังพร้อมๆกับเสียงและผมก็เห็นผีหญิงนิรนามคนนั้นกระเด็นออกไปไกลมากที่เห็นได้อย่างชัดเจนกันเลยว่าร่างของเธอติดไฟแล้วก็ลอยปลิวขึ้นฟ้าไปไกลพอสมควรแล้วก็ล่วงลงพื้นเหมือนอุกกาบาตพุ่งชนโลกเลยอาจารย์กับพวกผมก็รีบวิ่งไปดูร่างของหญิงนิรนามคนนั้นสภาพคือมันแบบว่ามันเกลียมไปทั้งตัวผมที่ยาวจรดพื้นมันไหม้ซะจนเหลือแค่ถึงติ่งหูเท่านั้นร่างกายโดนไฟไหม้เกลียมแบบเป็นตอตะโกเลยอาจารย์กับพวก
ผมยืนดูด้วยความเวทนาและอาจารย์ก็พูดกับผีหญิงนิรนามว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะแล้วผีหญิงนิรนามก็ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ถามว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจทำไมฟาดพระเวทมา2 ครั้งล่ะอาจารย์ถึงกับอึ้งแล้วก็นิ่งไป3 วิก่อนจะตอบว่าครั้งแรกมันลั่นแล้วครั้งที่2ล่ะมันลั่นแล้วก็เหมือนกับว่าผีมันสามารถจะเป็นไบโพล่าได้หรอคือเพราะอยู่ดีๆผีหญิงนิรนามตนนั้นก็หัวเราะแบบว่าขำจริงๆนะไม่ได้แกล้งหรือว่าเสแสร้งหัวเราะแบบเจาะเย้ยอะไรแล้วพี่นัทก็ชี้ขึ้นไปบนเนินเขาพอผมมองตามขึ้นไปผมเห็นถ้ำขนาดเล็กพอตอนหลังเราเข้าไปดูผมว่ามันน่าจะเรียกว่าโพรงมากกว่านะเพราะว่ามีความกว้างแบบว่าไม่ถึงเมตรลึกเข้าไปแค่ 3-4 เมตรก็เป็นกำแพงหินนะแล้วมันก็ตันเพียงเท่านั้นแต่เสียงหัวเราะของผีหญิงนิรนามมันทำให้อาจารย์กับพวกผมสงสัยว่ามันขำอะไรของมันกันนะกันหนาเนี่ยพอผีหญิงนิรนามตนนั้นเห็นอาจารย์กับพวกผมจ้องมองด้วยความสงสัยอยู่ๆมันก็หยุดหัวเราะหยุดดื้อๆซะอย่างนั้นแล้วก็พูดขึ้นว่าพวกมึงมาตามหาเด็กผู้หญิงคนนั้นละสิชาติเนี่ยพวกมึงหาเด็กคนนั้นไม่เจอหรอกผมถามสวนกลับไปอย่างเร็วเลยว่าทำไมหาไม่เจอล่ะก็กูไม่ได้เป็นคนจับมาไอ้ตัวที่จับเด็กมามันอยู่อีกถ้ำด้านหลังเว้ยไอ้ควายสรุปเรามาผิดถ้ำแล้วเนี่ยหรือยังไงดีครับอาจารย์ก้มหน้าแบบเซ็งๆแล้วก็เลยบอกให้พวกเราไปกอบเอากองเท่าของกองทัพผีโบราณมากองไว้ใกล้ๆกับร่างของผีหญิงนิรนามตนนั้นที่ดูแล้วพร้อมจะสลายร่างในทุกวินาทีเลยจากนั้นอาจารย์ก็เอาผงกำยานสีเหลืองโปรยลงบนกองเท่าฐานและร่างของหญิงผีนิรนามตนนั้นจากนั้นก็นั่งลงกับพื้นเพื่อท่องพระเวทนำส่งวิญญาณอาจารย์ท่องพระเวทอยู่พักหนึ่งและก่อนที่จะท่องพระเวทจบร่างของผีหญิงนิรนามตนนั้นก็สลายเป็นเท่าฐานในพริบตาและก็มีดวงไฟน้อยๆลอยขึ้นมาจากเท่าฐานมันมาพร้อมกับดวงไฟแบบเล็กจิ๋วเลยนะจำนวนมากลอยขึ้นจากกองเท่าฐานทหารผีโบราณดวงไฟเหล่านั้นลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หายวับไปออคัสตอรี่ซีซั่น2 EP ที่78ถ้ำตอนที่1โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่อาจารย์กับผมเดินกลับมาบ้านลุงมนต่างคนต่างเงียบเพราะว่าคิดกันอยู่ว่าถ้ายังมีถ้ำอยู่อีกถ้ำหนึ่งที่อยู่ด้านหลังจริงๆหรือแล้วมันจับเด็กไปทำไมพรุ่งนี้เช้าเข้าวันที่3แล้วเด็กจะเป็นอย่างไรบ้างต่างคนต่างคิดฟุ้งซ่านต่างๆนานานะครับแล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นสิ่งกำหนดให้ทุกคนรู้เอาไว้เลยว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจให้เราคิดว่าปัญหามาถึงตนแล้วถ้ายังมองหาทางออกไม่ได้ก็พักไว้ก่อนยิ่งคิดมากก็ยิ่งทุกข์ถ้าปัญหามันยังมาไม่ถึงตัวก็อย่าฟุ้งซ่านคิดมากจนวิตกจริตแถมยังหาทางออกไม่ได้ก็ยิ่งเครียดคิดมากก็ทุกข์ไปก่อนล่วงหน้าทั้งที่ปัญหายังมาไม่ถึงตนเลยแล้วพี่นัทก็พูดขึ้นว่าขอบคุณมากครับอาจารย์ที่เตือนสติผมจะได้ไม่คิดเรื่องที่ไปหาหมอมาก่อนที่จะมาที่นี่ผมตกใจเลยผมรีบถามเลยว่าพี่เป็นอะไรพี่นัทถอนหายใจก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะมาที่เนี่ยผมไปหาหมอพอเปิดประตูเข้าไปหมอเห็นหน้าผมหมอพูดขึ้นมาคำหนึ่งทำให้ผมซุดลงไปนั่งเลยผมถึงกับช็อกพี่ตีถามท่านว่าหมอพูดว่าอะไรหมอพูดว่าเชิญนั่งลงก่อนครับอันนี้ดอกแรกพี่นัทยังคงเล่าต่อว่าหมอคนนี้เขาเก่งนะตรวจแป๊บเดียวก็กลับมานั่งที่เดิมแล้วก็พูดถึงอาการที่ผมเป็นได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากจากนั้นหมอก็บอกความจริงกับผมว่าผมจะอยู่ได้อีกไม่นานผมเป็นอะไรครับหมอพี่นัทรีบถามเลยคุณไม่ได้เป็นอะไรครับแต่คลินิกเนี้ยปิด20 ทุ่มและเนี่ยมัน15 แล้วรีบไปรับยาหมอก็จะกลับบ้านเหมือนกันออคัสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ